เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีการดาวน์เกรด iOS 10.3 หรือว่า .4 นะครับไปเป็น iOS 8 iOS 7 หรือว่า iOS 6 นะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องทำการ jailbreak เครื่อง iPhone ของเรานะครับผ่านโปรแกรม3 YouTube ก็ได้นะครับผมตัวเครื่องนี้จะเป็น iPhone 5 นะครับ iOS 10.3.4 นะครับนี่จะทำการดาวน์เกรดไปเป็น iOS 8 ก่อนแล้วก็ค่อย 6 อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีความจุถ้าไป iOS 6 เลยมันจะมีปัญหาเรื่องความจุก็เลยจะไป iOS 8 ก่อนเปิดแอป Safari ขึ้นมานะครับหรือว่าแอป Google Browser นะครับแล้วก็มาที่ Repo นะครับพิมพ์คำว่า Cool Booster นะครับแล้วก็กดค้นหาแล้วก็แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ iOS Repo ตัวนี้นะครับแล้วก็เข้ามายังเว็บไซต์นี้นะครับตัวนี้มันจะมีให้เรากดแชร์ไปยังCydia แล้วก็ CDO ซึ่งเราก็กดเลือกแชร์เป็น Cydia นะครับโอเคเราก็จะได้ลิงก์ตัวแหล่งตรงนี้มานะครับก็กด refresh ก็ได้นะครับผมกด refresh ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้ามายังเว็บของ repo ตัวนี้นะครับโอเคเราก็จะเจอ Cool Boot นะครับผมแล้วก็เข้ามากดติดตั้งแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับถ้าเป็น Cool Boot ตัวนี้เราต้องไปดาวน์เกรดก่อนใครที่ไม่มีให้เลือกเป็น iOS 6 หรือว่าโหลดเฟิร์มแวร์ไม่ได้ถ้ามีปัญหาก็ดาวน์เกรดเป็นเวอร์ชันจุด 1.5 หรือว่า 1.4 ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาเปิดแอป Cool Boot ขึ้นมานะครับตรงนี้จะมีให้เราเลื่อนสไลด์เลื่อนดูนะครับว่ามันจะมีให้เราเลือกเป็น iOS 7 iOS 6 แล้วก็ iOS 8 แต่ว่าของผมเนี่ยต้องไปดาวน์เกรดก่อนนะครับแล้วก็กด install นะครับเลือกความจุของ Data นะครับผมเลือกเป็น4 กิกนะครับซึ่งมันก็จะทำการดาวน์โหลดตัวเฟิร์มแวร์ของ iOS มาให้เรานะครับก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วมันก็ทำการแฟลชตัวเฟิร์มแวร์ของเราลงไปยังเครื่องนะครับพื้นที่ของเครื่องเราต้องพอด้วยนะถ้าใครที่พื้นที่ไม่พอก็ลบไฟล์ลบข้อมูลออกก่อนก็ทำให้มันสามารถ jailbreak ได้เปิดใช้งาน jailbreak ได้เหมือนเดิมก่อนนะครับผมจากนั้นก็เปิดแอป Cool Boot ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับโอเคตรงนี้พอเวลาเรากด Run กด Boost นะครับพอเวลาเรากด Boost ปุ๊บมันก็จะแจ้งหน้าจอล็อกสกรีนถ้าเราล็อกสกรีนมันจะบูตไม่ได้นะครับเราต้องไปปิดหน้าจอพาสโค้ดหรือว่าล็อกสกรีนก่อนนะครับแล้วก็เวลาจะให้มันเข้าสู่โหมด Boot ของ iOS 8เราก็ทำการกดปิดปุ่ม Power นะครับรอประมาณ5 วินาทีนะครับกดค้างไว้แล้วก็กดเปิดปุ่ม Power นะครับหรือปุ่มเปิดปิดแล้วก็ถ้ามันเข้าสู่โหมดมันก็จะรันตัวหนังสือขึ้นมาประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ใส่หน้าจอล็อกสกรีนอยู่มันจะค้างโลโก้แบบนี้นะครับมันจะค้างนานเลยถ้าใครที่ค้างโลโก้แบบนี้ให้ทำการกดปุ่ม Home กับปุ่ม Power เพื่อปิดก่อนแล้วก็ให้เปิดเข้าใหม่แล้วก็ทำใหม่แล้วก็ไปปิดตัวพาสโค้ดรหัสล็อกหน้าจอก่อนครับเข้าสู่โหมดได้ไม่ค้างโลโก้ก็มันจะให้เราเลือกเซตค่าเหมือนเรารีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับก็คือตั้งค่าภาษาแล้วก็ตั้งค่า Wi-Fi ต่างๆนะครับโอเคเราก็ตั้งค่าเน็กๆไปเรื่อยๆเน็กๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะใช้ iOS 8.4.3 นะครับ iOS 8 บน iPhone 5 iPhone 5C นะครับหรือว่า iPad รุ่นอื่นๆก็ทำได้นะใครที่ใช้พวก iPad ที่เป็น iOS 10 ก็มาลองดาวน์เกรดเป็น iOS 7 iOS 6 iOS 8 แบบนี้ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมลองเป็นดาวน์เกรดเป็น iOS 8 ก่อนนะครับเพราะว่าความจุมันจะไม่พอนะแล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปสอนเป็น iOS 6 นะครับเพื่อที่จะสำหรับใครที่อยากจะดาวน์เกรดแล้วก็ไปโหลดแอป Wireless เพื่อลงแอปต่างๆพวก YouTube หรือแอปต่างๆหรือเกมต่างๆนะครับให้มันสามารถเล่นได้หรือใช้งานแล้วก็จะได้ใช้ iPhone แบบลื่นๆนะครับดู YouTube ได้อะไรแบบนี้นะครับ